ยังไหวไหมรักนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลยจะรีบกลับไปง้อด้วยไม่อยากให้เธอต้องไม่อยากให้เธอร้องไห้